นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิขอนอบน้อมต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความเคารพยิ่งและขอนอบน้อมต่อองค์หลวงปู่ชาสุปโทด้วยความเคารพยิ่งและขอโอกาสครูบาอาจารย์ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่มาในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ท่านทั้งหลายได้เข้ามาทำกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขะก็ว่าได้ว่าวิสาขบูชาถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่พวกเราได้เข้ามาทำกิจกรรมมาไหว้พระรับศีลมาเจริญภาวนาในสถานที่ที่เป็นมงคลแห่งนี้มีหลายครูบาอาจารย์ที่ได้มาแสดงธรรมมาปฏิบัติธรรมในสถานที่ตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญเป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลที่พวกเราได้มาต่อมาเติมคุณงามความดีของตนเองที่มีอยู่แล้วก็ขอให้พวกท่านทั้งหลายต้องตั้งจิตตั้งใจฟังเอาข้อคิดเตือนจิตเตือนใจเพื่อเป็นอาหารใจให้พวกเราทั้งหลายให้มีคุณงามความดีมีบุญมีกุศลมีคุณธรรมเพิ่มขึ้นI request the respect of Luang Por Lai and senior monks and the some gathered here to speak on Dhamma. I'd like to extend my greetings to everyone gathered here. We come here together and we have this opportunity to come practice on Wesak. This is important. And for us, we've already received the 5 precepts, and we've also come here to practice and meditate. And this is an auspicious place and an auspicious time. Many senior monks have come here to offer teachings in the past and to practice the Dhamma. So we have this opportunity to continue to cultivate merit and goodness. And with that goodness that we've already accumulated in the past, we can intend to listen to these teachings fully. And this will be food for the heart, and we'll be able to take this food for the heart and use it to increase our goodness, increase our beauty. ปราศจากความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาพยาบาทอย่าให้มีในหัวจิตหัวใจของเราทำไมถึงไม่ให้มีในหัวจิตหัวใจของเราเพราะเราเป็นนักปฏิบัติธรรมเมื่อเป็นนักปฏิบัติธรรมก็ต้องมีธรรมะอยู่ในใจธรรมะอยู่ตรงไหนธรรมะก็อยู่ที่ตัวเราธรรมะก็อยู่ที่ตัวเรามันเกิดที่ตัวเราสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นจากตัวเราคุณงามความดีสิ่งดีๆความสงบความวุ่นวายต่างๆมันก็เกิดขึ้นกับตัวเราเพราะฉะนั้นธรรมะมันถึงอยู่ที่ตัวเราถ้าเราเห็นธรรมะก็เห็นตัวเราถ้าเห็นตัวเราเราก็เห็นธรรมะนั่นเอง So for everyone here, feel free to sit comfortably. And in your minds, just let go.
let go of jealousy, greed, anything that's obstructing you. Because in our hearts and minds, we're practitioners of the Dhamma. The Dhamma is within our hearts. And so if we're looking for the Dhamma, we can know that it's within us. And all things are actually born within us as well. Goodness is born within us. And also confusion is born within us. So all aspects of the Dhamma are actually born within us. So if we're seeing correctly, then we're seeing the Dhamma in all things. การทำความสงบของพวกท่านทั้งหลายหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆความสงบมันก็จะเกิดขึ้นได้ความสงบนี้มันเหนือศาสนาทุกศาสนาก็ทำได้ทุกศาสนาทำได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกศาสนาทำได้ทุกศาสนาก็มีความทุกข์ทุกศาสนามีความสุขทุกศาสนามีความวุ่นวายทุกศาสนามีความสงบนี่ทำได้ทุกศาสนาเพราะทุกศาสนาก็ทานข้าวได้เหมือนกันเดินได้เหมือนกันนั่งได้เหมือนกันเมื่อเดินได้นั่งได้ก็มาทำความสงบก็ได้เหมือนกันความวุ่นวายก็จะไม่เกิดขึ้นSo we can all practice for peace. Breathe in deeply and breathe out long. And with this, your peace will increase. This practice is beyond Buddhism. It's available for all people in all religions. We can all do this. In every religion, there's suffering, unpleasant things. And in every religion, there's happiness, pleasant things. In every religion, we can experience confusion, we can experience peace. So regardless of what religion we're in, when we're standing, walking, sitting, lying or lying down, it's possible for us to experience peace. ทุกศาสนาจะเป็นศาสนาอิสลามเป็นศาสนาพุทธเป็นศาสนาคริสต์ก็มีความเกิดเหมือนกันความเจ็บเหมือนกันความแก่เหมือนกันและก็ความตายเหมือนกันความเกิดก็เป็นอาจารย์สอนเราอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละอาจารย์สอนเราอยู่ทุกวันก็คือความเกิดคือความแก่คือความเจ็บและก็ความตายอาจารย์ใหญ่สอนเราอยู่ทุกวันมีอยู่ทุกคนมีอยู่กับทุกคนจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นพระภิกษุภิกขุก็มีเหมือนกันสอนเราให้เรามองเห็นสัจธรรมสัจคือความจริงความจริงเกิดจากการภาวนาความจริงเกิดจากการปฏิบัติธรรมถ้าเราได้ปฏิบัติธรรมถ้าเราได้ภาวนาถ้าเราได้พิจารณามันจะเกิดมันจะเห็นความจริงเราเห็นสัจธรรมจริงๆเห็นแล้วก็จะใจเราก็จะเบาเราจะทำให้เราปล่อยวาง
within every religion, whether it's Islam, Buddhism, or Christianity, everyone experiences birth, aging, and death the same. These things are teaching us every day: birth, aging, and death. It's the truth for everyone, whether a lay person or a monk. And we have this opportunity to see the truth of the way things are. And when we see this reality, we can do it while we're sitting in meditation and practicing the Dhamma. We consider birth, aging, and death until we see the truth of the way things are. And when we do this in our minds, we'll be able to let go. หลวงปู่ชาท่านว่าให้ทำให้มากๆเจริญให้มากๆถ้าเราทำให้มากๆเจริญให้มากๆการกระทำให้มากๆเหมือนกับเราในเดี๋ยวนี้เรามานั่งสมาธิมาฟังธรรมมาสวดมนต์ให้ทำให้มากๆให้เจริญให้มากๆความสุขมันก็จะเกิดขึ้นความทุกข์มันก็จะหายไปเมื่อความสุขมันเกิดขึ้นใจเราก็ดีเมื่อใจเราดีนั่นแหละความสุขความทุกข์เพราะว่าทุกขั้นทุกคนต้องการความสุขไม่มีใครต้องการความทุกข์แต่เมื่อมันทุกข์ขึ้นมาก็ให้รู้มันเมื่อมันสุขขึ้นมาก็ให้รู้มันทุกข์เพราะอะไรมันทุกข์เพราะเรานี่แหละเพราะเราไปเอาแล้วมันก็เลยทุกข์เอามาเป็นของเรามันก็เลยเป็นทุกข์ไปถือมามันก็เลยเป็นทุกข์เราต้องมาหัดปล่อยวางบ้างถ้าเรามาหัดปล่อยวางบ้างมันก็จะเบาเอาแล้วมันก็จะหนักอันนี้ที่คือว่าพวกเราวันนี้มาปล่อยมาวางมาปล่อยมาวางให้จิตใจเขาสะอาดแล้วการนั่งสมาธิมันก็จะสงบไว้ใจเราก็จะดีเพิ่มขึ้นนั่นเองLuang Por Lai encouraged us to practice a lot, to really grow a lot. We can do this through our actions, through sitting in meditation, listening to teachings, chanting. When we do this and grow, our happiness will increase and our suffering will decrease. When we're happy, the mind will understand what's good enough. Everyone wants happiness, and no one really wants to suffer. So why do we suffer? Because of wanting. We assume that things are ours. But we also have the ability to let go. And instead of being heavy, we can be light. When we let go, the mind is clean. So continue to sit in meditation, and in the peace that you develop, really keep it with you. And goodness in your mind will increase as a result. การฝึกจิตฝึกใจพระพุทธองค์ตรัสว่าจิต
ตังทันตังสุขาวะจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ตนนี่เหมือนกับเรามานั่งตรงนี้มานั่งฝึกจิตตนเองมาดูแลจิตใจตนเองอยากรู้ว่าจิตใจเราสะอาดไหมจิตใจเราขาวสะอาดไหมมันจะขาวสะอาดได้มันจะสว่างสวัยได้ก็ต้องอาศัยการฝึกอาศัยการอบรมอาศัยการดูแลจิตใจถ้าเราฝึกไปมากๆฝึกไปเรื่อยๆจิตใจเราก็จะขาวสะอาดเมื่อจิตใจขาวสะอาดมันก็มองเห็นเหมือนกับที่เรานั่งตรงนี้มันขาวสะอาดสัตว์ต่างๆเข้ามาเราก็มองเห็นสัตว์ตัวเล็กๆมาเราก็มองเห็นที่เรานั่งตรงนี้ใจของเราเหมือนกันถ้ามันสะอาดแล้วความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาความพยาบาทความพอใจไม่พอใจมันเกิดขึ้นเราก็มองเห็นเมื่อเรามองเห็นเราก็ผลักดันในสิ่งที่ไม่ดีออกจากหัวจิตหัวใจเราก็เลือกแต่สิ่งดีๆผู้ที่จะเลือกแต่สิ่งดีๆก็ผู้ที่ฝึกจิตเท่านั้นผู้ที่มองเห็นเท่านั้นมองเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมองเห็นสิ่งที่มันตั้งอยู่มองเห็นสิ่งที่มันดับไปในที่สุดดับไปสลายไปในที่สุดนั่นเอง As we sit here and continue to train our minds and our hearts, we can be reminded of the words of the Buddha. The Buddha encouraged that a well-trained mind brings happiness. So we can do that now. We can aim to train our minds well and to experience happiness. We train ourselves. We observe our minds on our own. Is it clean? When we really continue to train like this, we'll be able to look after our minds. So train a lot. Do it continuously. Make the mind clean. You'll be able to see things directly. And if we can see correctly as we sit here now, if there's greed, anger, pleasing feelings, unpleasant feelings, then we'll be able to drop them in the mind. In a well-trained mind, we'll be able to choose things that are good for you. So, if it's well-trained and we can see correctly, we'll understand how things arise, stay for some time, and pass away. Arising, sustaining, disintegrating. เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธศาสนาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราต้องมาสร้างศรัทธาที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเราศรัทธาคือความเชื่อว่าทำดีได้ดีเชื่อว่าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มีจริงๆและก็เชื่อว่าคุณพระมารดาพระบิดามีจริงๆถ้าเรา
ไม่เชื่อในลักษณะแบบนี้ถ้าเราเชื่อในลักษณะแบบนี้เราถึงได้มานั่งอยู่ตรงนี้เพราะเราเชื่อว่าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มีจริงๆคุณของแม่ของพ่อมีจริงๆคุณงามความดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีจริงๆต้องมาสร้างศรัทธาที่ว่าศรัทธาคือความเชื่อว่าจับไฟมันก็ต้องร้อนอาบน้ำก็ต้องเย็นนะมันของคู่กันดีกับชั่วมันของคู่กันนี่เราถึงให้มีความสร้างศรัทธาเหมือนกับพวกท่านเดี๋ยวนี้พวกท่านก็มาสร้างศรัทธาแล้วถ้าไม่มีศรัทธาคงจะไม่นั่งอยู่ตรงนี้หรือว่าพวกท่านมีศรัทธาถึงได้มานั่งฟังธรรมะถึงมานั่งสมาธิฟังบรรยายธรรมเพราะท่านมีความเชื่อมีศรัทธาอยู่แล้วAs people who respect the teachings of the Buddha, we can become the knower, we can be awakened, and we can be humbly put forth effort into our practice. And from this we'll have faith in our hearts and minds. We'll have the belief that doing good will actually bring good. That the Buddha, Dhamma, and Sangha are real. That our mothers and fathers are real things. That I have in belief, and it doesn't matter because it doesn't matter if we're Buddhists, that we know that taking refuge in the Buddha, Dhamma, and Sangha is a real benefit. And that looking after our mothers and fathers is something, if we do it, then it will be a real benefit. That we can do good, we can do evil. And if we do evil, that'll make the mind hot. And if we do good, it'll make the mind cool. Good and evil, they both go together. So we come here to increase our faith from listening to the teachings and being able to increase the faith that we've already come with here today. ทุกศาสนามีคนเชื่อเขาก็มีคนเชื่อเรื่องของเขาเราก็มีคนเชื่อเรื่องของเรามันก็คล้ายๆกันมันไปในทางที่ดีถ้าเราสร้างความเชื่อเกิดขึ้นในใจเหมือนกับท่านทั้งหลายโอ้มาทำบุญเนาะเชื่อว่าทำบุญได้บุญทำบุญแล้วก็มีความสุขใจดีการทำบุญทำให้มีความสุขใจเมื่อมีความสุขใจแล้วก็อยากมาทำบ่อยๆมาทำบ่อยๆก็เหมือนกับความเพียรนั่นเองทำบ่อยๆพยายามทำบ่อยๆเหมือนกับเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่แหละเพราะอะไรเพราะเราทำบุญมากทำไมได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะเราทำบุญมากเพราะเรามีศรัทธาว่าทำบุญแล้วได้บุญแน่นอนนี่เมื่อเกิดศรัทธาทำบุญได้บุญเราก็อยากจะทำความเพียร
Within every religion, we have the belief, and we can make and create this belief within ourselves. So, by choosing to do good, we create and increase the confidence in this belief within our minds. We can become more confident that happiness is something we're interested in and that we really want to bring this into the heart. And when we do things that are meritorious, we'll realize in the mind that the more we do this, the more we'll want to make an effort to experience this happiness. We're born as humans. Why is that? It's because we've done merit in the past. We've done a lot of it. So we have this opportunity now to increase our confidence that by continuing to do merit, that will increase our merit. And then we'll be confident that we'll want to keep on doing this and put an effort into doing these things. And this is วิริยะศรัทธาวิริยะเป็นความเพียรพระพุทธองค์ท่านสอนว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงพ้นความทุกข์ได้คนจะดับทุกข์ได้ก็อาศัยความเพียรพระพุทธองค์ของเราท่านมีอุบายหลายอย่างทำมาทุกอย่างทำความเพียรมาทุกอย่างจงมาจบตรงที่ท่านมาฝึกจิตฝึกใจมามีความเพียรฝึกจิตฝึกใจเพื่อจะให้มันดับทุกข์เห็นทุกข์เพื่อจะให้ดวงตาเห็นธรรมก็อาศัยความเพียรนี่เหมือนกับท่านทั้งหลายเดี๋ยวนี้ก็มีความเพียรเหมือนกันมีความเพียรเหมือนกันถึงจะมานั่งสงบจิตสงบใจด้วยความเคารพในคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์เพราะความเพียรของท่านทั้งหลายนั่นเอง From our faith, we'll have virya. And virya is making an effort. The Buddha taught that na viryena dukkena jeti, that we can experience the cessation of suffering through effort. And so, really make an effort in everything. Train the mind, understand the cessation of suffering, know how to see suffering, dwell with a mind that wants to make an effort. We all have the ability to do this. We all have the ability to experience peace in our hearts. And out of respect for the Buddha, Dhamma, and Sangha, this is all possible. We just have to make an effort. เมื่อมีความเพียรต้องมีสติก็รู้อยู่ว่าเราคิดอะไรอยู่เราพูดอะไรอยู่และเราทำอะไรอยู่เพื่อจะได้ดูแลความเพียรให้มีกำลังเพิ่มขึ้นสตินี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเรามีสติดี
การพูดก็จะผิดน้อยถ้าเรามีสติดีการคิดเราก็คิดผิดน้อยแล้วก็พูดถูกมากเป็นต้นและการกระทำก็ไม่ผิดด้วยคิดดีพูดดีและก็ทำดีเกิดจากสติดีนั่นเองWhen we're making an effort, we need to have mindfulness. Mindfulness is being able to recollect how to think, do, and speak well. If we do this, we'll increase our energy, and this is something important. When there's mindfulness, we'll avoid taking a wrong path. And when we think, we'll be able to think correctly. We won't think incorrectly. So our ability to think, speak, and do well comes from a mind that has mindfulness. เมื่อมีสติดีสมาธิก็ตามมาสมาธิคืออะไรสมาธิคือความตั้งใจมั่นความตั้งใจมั่นมันมั่นคงเหมือนกับที่เรานั่งตรงนี้เนี่ยศาลาตรงนี้ที่เราฝึกจิตตรงนี้มันมั่นคงแล้วฝนตกมาก็ไม่เปียกอาศัยมันได้เปรียบเทียบกับศาลาตรงนี้มั่นคงอาศัยได้คนจะมาเยอะขนาดไหนฝนก็ไม่เปียกถ้าฝนตกมาใจของเราเหมือนกับถ้าเรามีสมาธิดีๆมันมั่นคงก็อาศัยก็ได้อารมณ์มากระทบนิดกระทบหน่อยก็ไม่หวั่นไหวเพราะสมาธิเราดี When there's mindfulness, there's samadhi. And what is samadhi? It's the ability to intend our minds on a certain object and sustain attention on that. And we have this opportunity to do this right now as we sit here. So, as we're sitting here training the mind in the sala, we can compare it to rain falling. So, when rain falls, it's wet. And when the mind is immersed in samadhi, no matter what arises, we won't be distressed because we're immersed in that samadhi. เมื่อมีสมาธิดีเราก็มาพิจารณาหาปัญญาหาอาวุธก็คือปัญญาวุธมาพิจารณาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปสลายไปนี่คือตัวปัญญาเมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงคือสัจธรรมเห็นโทษของความเกิดเห็นโทษของความแก่เห็นโทษของความเจ็บและเห็นโทษของความตายมันก็จะละได้เมื่อละได้เราก็จะมีความสุขเพราะฉะนั้นวันนี้ก็สรุปพละห้าที่พูดไปเป็น5 ข้อคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิและก็ปัญญาให้มันอยู่กับเราถ้าอยู่กับเราจะมีพลังเพิ่มขึ้นพลังมีอยู่แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
ขอให้ฝึกตรงนี้ศรัทธาวิริยะสติสมาธิและก็ปัญญามันเกิดขึ้นAnd as we're well immersed in samadhi, then we'll be able to see things with wisdom. We'll be able to use this as a weapon in our practice. So we come here to consider how things arise, how they cease. And if we can do this with wisdom, we'll know reality. We'll know the way that things really are. We'll see the drawback of birth, aging, and death. And we can do this anywhere. So today, we come here to put energy into 5 aspects of practice: faith, energy, mindfulness, samadhi, and wisdom. If we can train in these things and train in them continuously, our energy will increase and we'll continue to grow in happiness. วันนี้ก็สมควรเสียเวลาก็ขอให้ท่านทั้งหลายขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีบุญเพิ่มขึ้นมีกุศลเพิ่มขึ้นและก็มีธรรมะเพิ่มขึ้นในหัวจิตหัวใจทุกท่านทุกคนเถิด So for today, I wish everyone may you grow in merit and wholesome qualities and in the Dhamma, and may you bring this into your heart and mind.